คือผู้กำหนดโชคชะตาแห่งสนามรบจะแพ้หรือชนะอยู่ตรงนี้กระสุนปืนใหญ่ตกที่ไหนนั่นคือถิ่นไทยเสียงปืนใหญ่ดังเหมือนฟ้าลั่นกึกก้องมาแต่ไกลกราบเท่าที่ยังมีเหล่าทหารปืนใหญ่อยู่ในกองทัพแห่งชาติชื่อเสียงและเกียรติภูมิของทหารปืนใหญ่จากคำรามกึกก้องและเกริ่นเกียรติอยู่เพียงนั้นชาติเสือต้องไว้ลายชาติชายต้องไว้ชื่อเกียรติยศเรื่องระบือเราคือทหารปืนใหญ่